รายการ Happy Map เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยสนับสนุน Happy Map ช่วงที่ 1 โดยอีกสิ่งดีๆที่เข้าใจ AIS 3G 2100 ยิ่งลายยิ่งใกล้เซเว่นเส้นสวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Happy Map ค่ะช่วงกลางเดือนธันวาคมเอากันจริงๆเนี่ยมันค่อนไปทางปลายเดือนแบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าใกล้เข้าสู่เทศกาลแห่งความสุขค่ะส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่กันด้วยที่สำคัญเนี่ยนะคะหลายๆคนคงมีโอกาสค่ะได้แบบหยุดกันยาวๆเลยแล้วโตแล้วก็รายการ Happy Map นะคะก็เลยมองหาทริปดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางไปยังเขาค้อค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองแล้วโตจะพาไปสัมผัสอากาศหนาวเคล้ากับความสวยงามของทะเลหมอกกันค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามากันในทริปเก๋ๆที่เรียกว่าชมวิวชิลลมหนาวแอดเขาค้อทะเลหมอกค่ะแต่ว่าระหว่างทางก่อนที่เราจะไปถึงที่เขาค้อเนี่ยนะคะน้าโตก็ต้องขอแวะเติมพลังนิดนึงให้อิ่มท้องก่อนค่ะซึ่งน้าโตเนี่ยเลือกที่จะแวะกินไก่ย่างนะคะที่ขึ้นชื่อเลยจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เรียกกันว่าไก่ย่างวิเชียรบุรีใครที่ผ่านมาแถวนี้เนี่ยก็ต้องแวะชิมกันทั้งนั้นเพราะเขาบอกว่าไก่ย่างที่นี่เนี่ยรสเด็ดแล้วก็มีสูตรเฉพาะเลยวันนี้เนี่ยมาในแบบแฮปปี้แมปทั้งทีเราคัดสรรกันมาแล้วค่ะกับร้านนี้ค่ะไก่ย่างตาแปะสาขา2เราจะเห็นว่าระหว่างทางเขตอำเภอวิเชียรบุรีเราเห็นร้านไก่ย่างมากมายเลยแต่ขอบอกเลยว่าสาขานี้ร้านนี้ไก่ย่างตาแปะ2เนี่ยนะคะเป็นร้านดั้งเดิมส่วนเขาจะอร่อยสมคำล่ำลือขนาดไหนเนี่ยต้องตามน้องโตไปชิมกันเลยค่ะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเขาค้อนั่นเองจังหวัดเพชรบูรณ์ก่อนที่จะไปเนี่ยอำเภอวิเชียรบุรีทุกคนจะได้ยินว่าไก่ย่างวิเชียรบุรีมันคืออะไรทำไมต้องมากันแน่นอนวันนี้น้องโตจะมาท้าพิสูจน์กันหน่อยแล้วว่าทำไมไก่ย่างวิเชียรบุรีถึงโด่งดังเมนูข้างหน้าที่เห็นเนี่ยนะคะก็เป็นเมนูที่เรียกว่าใครมาที่นี่ต้องสั่งแล้วก็ร้านนี้คือร้านตาแปะไก่ย่างวิเชียรบุรีเขาเรียกว่าเป็นสูตรดั้งเดิมเป็นตาแปะ2ตาแปะแรกเนี่ยนะคะจะอยู่เข้าไปในซอยจะไม่ได้ติดถนนลมศักดิ์สระบุรีแบบนี้แต่ว่าตาแปะ2นี่อยู่ตรงนี้ริมถนนเลยค่ะแล้วก็ความเป็นมาเขายาวนานแล้วก็เป็นร้านที่ดั้งเดิมนี่เป็นตาแปะ2ก็เป็นสาขาที่ลูกสาวมาช่วยดูแต่เขาบอกว่ารสชาติที่เป๊ะเหมือนคนนิ่งกันมาเลยชื่อร้านตาแปะก็เพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยนะคะเป็นคนจีนในสมัยก่อนย้อนไปตอนนู้นเนี่ยทำไก่ย่างมาตั้งแต่สมัยหาบขายหาบขายเป็นปีๆจนวันหนึ่งมาเปิดร้านมีชื่อเสียงโด่งดังขอบอกว่าร้านตาแปะเนี่ยนะคะเป็นไอดอลนะเป็นแรงบันดาลใจทำให้เกิดร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีต่างๆเนี่ยนะคะที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้จนเป็นไก่ย่างวิเชียรบุรีชื่อดังในระดับประเทศไทยแบบนี้ค่ะทำไมถึงแบบว่าไก่ย่างที่นี่ถึงอร่อยบอกเลยว่าวิธีการหมักวิธีการย่างเราจะเห็นว่าเขาตั้งแบบเตายาวริมถนนเลยฮะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคือฝึกเทรนกันมาอย่างดีแหละว่าแบบไหนกำลังดีเครื่องเทศที่เขาทาลงไปพริกไทยเราเห็นเลยว่าโอ้โหเขาไม่ได้ห่วงเครื่องเทศมีกลิ่นหอมเครื่องเทศย่างในจุดที่แบบพอดีไก่ออกมาในจุดที่ทานกำลังอร่อยแต่ที่เด็ดนะน้ำจิ้มแต่ว่าน้ำจิ้มกระเทียมเนี่ยคือใครมาต้องทานแล้วที่นี่เนี่ยได้รางวัลประกาศนียบัตรมามากมายโดยเฉพาะไอ้น้ำจิ้มตัวนี้น้ำจิ้มกระเทียมนี่ด้วยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวน้าโตจะมาชิมกันดูว่าเรื่องของความอร่อยเป็นยังไงแต่ว่าน้าโตมาร้านนี้เขาบอกเลยว่าเมนูที่ต้องสั่งเนี่ยซุปหน่อไม้ต้องสั่งเขามาคู่กับต้มแซ่บกระดูกอ่อนกระดูกหมูนี่เลยต้องสั่งมาคู่กันตอนนี้เนี่ยพระเอกของเราอยู่ที่ไก่ที่คนสั่งกันเยอะเนื้อแน่นๆเนี่ยนะคะก็คือไก่ไทยแต่ว่าหมดแล้วอย่างที่บอกเจ้าดังระดับนี้น้าโตมาจะเย็นนิดนึงเพราะว่าน้าโตกะจะไปแบบถึงที่นู่นที่เขาค้อเนี่ยค่ำๆหน่อยอันนี้ก็เลยจะเป็นไก่เนื้อจะเป็นเนื้อนุ่มเอาละค่ะก็เดี๋ยวมาลองดูว่าไก่ย่างวิเชียรบุรีนี้เป็นไก่เนื้อเนี่ยเนื้อนุ่มจริงหรือเปล่าแล้วแจ่วที่บอกเนี่ยนะคะที่บอกว่าน้ำจิ้มในแบบของสูตรกระเทียมเนี่ยรสชาติเป็นยังไงเขาบอกว่าหน้าตาน้าโตไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างแจ่วอย่างน้ำจิ้มมะขามนี่เราก็เคยเห็นกันมาเนาะแต่ว่ากระเทียมนี่ไม่เคยจริงๆมันเป็นเอกลักษณ์จริงๆอธิบายไม่ถูกจริงแต่เขาบอกว่าเมื่อมารวมกับไก่หอมสมุนไพรมากเครื่องเทศนี่แหละที่ใช้ว่าสมุนไพรเครื่องเทศไทยที่เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะคะหอมมากแล้วกระเทียมนี่ก็ดีต่อสุขภาพด้วยลงตัวเลยไม่แปลกเลยค่ะคุณผู้ชมที่ทำไมร้านนี้นะไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยร้านตาแปะ
สาขา2เนี่ยทำไมถึงโด่งดังและใครก็ต้องมาแวะกันที่นี่ยืนยันได้เลยว่าเขาอร่อยจริงๆแล้วก็พอยกเขาเรียกว่าให้ต้องให้ต้องยกให้เขาจริงๆสำหรับน้ำจิ้มที่เป็นเขาเรียกว่าน้ำจิ้มกระเทียมเพราะว่าก็ไม่เคยทานที่ไหนที่เป็นแบบนี้เหมือนกันเขาบอกว่าทริปนี้ค่ะ Happy Map ค่ะชมวิวทิวลมหนาวแอดเขาค้อทะเลหมอกเรื่องราวของที่นั่นเนี่ยรับรองว่าเราจะไปท้าลมหนาวกันแต่มันจะมีความอบอุ่นอยู่ในนั้นอาจจะเป็นยังไงต้องติดตามตลอดทั้งรายการช่วงเวลานี้นะคะน้าตกให้คุณผู้ชมลองพักกด SMS ส่งมาลุ้นแพ็กเกจของเราก่อนส่วนน้าตกเองก็จะได้ชิมเมนูต่างๆทีมงานด้วยค่ะเพราะว่าเราเดินทางมานี่ก็ช่วงเย็นอย่างที่บอกคือเราก็เลยอดทานไก่ที่เป็นไก่ไทยกันไปเลยคุณผู้ชมใครที่มาแวะเวียนกันเนี่ยเข้ามาชิมรสชาติเป็นยังไงลองเข้าไปพูดคุยกันในแฟนเพจของเราด้วย Happy Map TV เอาละค่ะคลิปนี้เดี๋ยวติดตามกันไปตลอดทั้งรายการวันนี้ครึ่งชั่วโมงรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะสำหรับที่นี่ค่ะ The Sense View ทะเลหมอกเขาค้อเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยอาคารเนี่ยจะถูกตั้งอยู่ตามเหมือนว่าเป็นบนเนินเขาแล้วก็ที่นี่เนี่ยอากาศจะเย็นตลอดทั้งปีแต่ตั้งแต่ตุลาไปเนี่ยนะคะ Erotic Sense ห้องจะเป็นมีความเป็นส่วนตัวมากๆอย่างสนับสนุน Happy Map ช่วงที่ 2 โดยมอบแบรนด์รังนกแท้ที่ได้รับการยอมรับในระดับ World Class Selection ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน The Snow Queen สงครามราชินีหิมะวางจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ VCD DVD วานิลาและ DVD ฉบับสากลโดย United Home Entertainmentอากาศดีๆแบบนี้ค่ะต้อนรับเบรก2ของรายการของเรารายการ Happy Map ค่ะก็อากาศหนาวค่ะมาถึงที่นี่เขาค้อเพราะมาสัมผัสอากาศหนาวกับบรรยากาศแบบนี้เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้เบรกที่แล้วเนี่ยนะคะเราเดินทางกันมาแล้วก็แวะกันที่อำเภอวิเชียรบุรีเพื่อที่จะมาชิมไก่ย่างสูตรดั้งเดิมกับร้านปาแปะสาขา2เพราะฉะนั้นจะฝากเรื่องเส้นทางนิดนึงค่ะก็จากอำเภอวิเชียรบุรีเนี่ยนะคะจะมาที่เขาค้อเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณสัก2 ชั่วโมงครึ่งตีให้3 ชั่วโมงเผื่อจะแวะชิมกาแฟอากาศต่างเลยนะคะคือเย็นเลยก็ต้องดูแลในเรื่องของการแต่งกายนิดนึงเพราะว่าเรามากันแบบนี้ก็เสื้อกันหนาวผ้าพันคอหมวกถุงมือถุงเท้าก็แล้วแต่ว่าใครเนี่ยคือจะทนอากาศหนาวได้แค่ไหนที่นี่ก็ดูแลเราเป็นอย่างดีในเรื่องของอาหารอร่อยมากบรรยากาศในยามค่ำคืนนะคะก็สวยงามเพราะเราสัมผัสได้แต่ลมไงแล้วจะมีแสงไฟส้มๆนะคะแล้วก็จะรู้สึกถึงอากาศที่เย็นก็เป็นอีกอารมณ์นึงสำหรับที่นี่ค่ะ The Sense View ทะเลหมอกเขาค้อเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยอาคารเนี่ยจะถูกตั้งอยู่ตามเหมือนว่าเป็นบนเนินเขาเพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นวิวของเขาค้อแล้วก็ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดจุดหนึ่งเลยของเขาค้อค่ะเพราะว่าเราจะเห็นว่าเหมือนเป็นเวิร์กลงมาแบบนี้ที่นี่เนี่ยนะคะคือเหมาะมากเลยสำหรับคู่รักใครที่ชอบความที่จะใกล้ชิดกับธรรมชาติอยากจะมาชาร์จแบตกันในแบบนั้นเพราะว่าเขาคำนึงในเรื่องของสถาปนิกที่ออกแบบคำนึงในเรื่องของเขาเรียกว่าความเป็นส่วนตัวมากๆเลยเพราะฉะนั้นมาพักผ่อนแบบต้องการความเป็นส่วนตัวมาเป็นคู่รักมาฮันนีมูนที่นี่เหมาะมากค่ะเพราะถือว่าที่นี่เป็นสวิตเซอร์แลนด์ในเมืองไทยค่ะบรรยากาศสวยมากในช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นหมอกเลยแล้วก็ที่นี่เนี่ยอากาศจะเย็นตลอดทั้งปีแต่ตั้งแต่ตุลาไปเนี่ยนะคะคือทวีคูณความหนาวระดับว่าคือถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ได้ขึ้นไปอย่างภูทับเบิกนี่ก็ลงมาที่อุณหภูมิอย่างแบบ15 14 13อะไรแบบนี้ค่ะคือเย็นมากๆเลยเพราะว่าคือลมหนาวที่มานี่มาไกลมากมาจากนู่นนะคะเทือกเขามาทางทิเบตมาทางฮิมาลัยเนี่ยแบบนั้นมาถึงที่นี่มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเย็นเพราะฉะนั้นใครที่จะมาสัมผัสบรรยากาศเย็นๆได้แต่งตัวหนาวๆแบบนี้ในเมืองไทยที่นี่เราถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะมากเพราะเขาถือว่าเป็นโอเอซิสแห่งความร่มรื่นที่นี่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะโอโซนของเขาก็ถือว่าติดอันดับด้วยถือว่าได้มาชาร์จพลังให้กับตัวเองจริงๆเพราะว่าได้สูดเอาแบบสิ่งที่ดีๆเข้าไปข้างในนะโอโซนเนี่ยสูดเข้าไปเยอะๆยิ่งเรามาจากเมืองกรุงเนี่ยโอ้โหเราหาไม่ได้เลยค่ะคำว่าโอโซนก็ใ
สายขึ้นมานิดนึงจากเมื่อสักครู่นี้ตื่นมาอาบน้ำเรียบร้อยต่างๆนานาเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะก็ยังเย็นอยู่ถือว่ายังเย็นอยู่แต่บอกว่านิดนึงเรื่องของสภาพอากาศที่นี่เนี่ยอากาศเย็นตลอดใช่ไหมคะแต่พอสักเที่ยงก็มีขึ้นไปแตะอาจจะแตะไปถึง30 องศาก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวในเรื่องของการท่องเที่ยวให้พร้อมเพราะว่าบางทีก็หนาวร้อนแบบไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันฮะพูดกันถึงเรื่องของห้องพักดีกว่าค่ะเพราะว่าใครก็ต้องอยากที่จะเข้าไปดูหรอกว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าห้องพักที่นี่เนี่ยก็จะมี2แบบนะคะก็จะเป็นส่วนที่โนโตะอยู่เนี่ยจะเป็น erotic sense ห้องจะเป็นมีความเป็นส่วนตัวมากๆอย่างที่บอกคือแต่ละห้องจริงๆก็ส่วนตัวอยู่แล้วนะเพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนกับว่าอาคารคืออยู่ตามไหล่เขาอะฮะแล้วก็จะได้สัมผัสอากาศหมอกนี่ขึ้นมาที่ระเบียงเราอย่างนี้เลยฮะด้านในก็จะตกแต่งอย่างบรรยากาศเดี๋ยวจะได้เห็นกันแต่ว่าที่เราชอบก็คือตรงที่ว่าคือเป็นกระจกรอบด้านเลยค่ะบางทีเนี่ยเราปิดกระจกเนี่ยแต่ความเย็นเหมือนมันเข้ามาถึงเราเพราะเราสัมผัสด้วยตาไงเรามองเห็นข้างนอกเหมือนแบบโอ้โหมันแบบมันใกล้กับธรรมชาติมากๆเลยแล้วก็ห้องพักจริงๆมีไม่เยอะค่ะก็จะมีประมาณ12 ห้องเพื่อคุณผู้ชมกำลังตัดสินใจกันอยู่ที่จะมาพักผ่อนในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ที่นี่เนี่ยนะคะจะได้เข้าไปดูกันว่าในห้องเป็นยังไงบ้างไปค่ะเข้าไปดูกันเลยเข้ามาในห้องฮะบรรยากาศอย่างที่เห็นค่ะนาโตะจะไม่พูดอะไรมากอยากให้สัมผัสคุณผู้ชมสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่าแต่บอกนิดนึงว่านี่กระจกนี่ก็เปิดออกไปได้นะลมก็เข้ามาข้างในที่นี่มีแอร์คอนดิชันค่ะแต่ว่านาโตะรู้สึกไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าน่าจะมีฮีตเตอร์มากกว่าเพราะว่าหนาวไม่ค่ะแต่ว่าจริงอากาศกำลังดีในแบบเราแบบนี้กลางคืนก็หนาวมีผ้าห่มกำลังสบายแล้วก็สัมผัสอากาศมันหอมกลิ่นธรรมชาติบอกไม่ถูกฮะอยากให้เห็นบรรยากาศแบบนี้ลองจินตนาการแบบนาโตะทั้งเราจะเก็บภาพคุณผู้ชมแบบเต็มที่เลยว่ามองออกไปเราเห็นอะไรบ้างจากจุดที่นาโตะนอนอยู่เป็นยังไงบ้างที่นี่สวยงามมากจริงๆค่ะตอนนี้นาโตะอยู่ที่เขาคอไร่สตรอเบอรี่ค่ะแต่ว่าไร่นี้นี่ก็คือว่าเดินเข้ามาชมไร่ได้ซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็เก็บจากต้นได้อย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมคะนี่เป็นพันธุ์ของโครงการหลวงนะคะของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของเราบอกว่าให้ปลูกพันธุ์นี้ถึงแม้ไม่แดงก็หวานลองหวานขนาดเลยสนับสนุน Happy Map ช่วงที่ 3 โดยน้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลมั่นใจทรงไหนก็เท่สุด Gatsby Moving Rubber Speckle The Turbosaurus ฝูงไดโนเสาร์เจ้าพิภพวางจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ VCD DVD วานิลา DVD ฉบับสากลและบูเรโดย United Home Entertainmentแอบซื้อหมวกสตรอเบอรี่มาเพราะว่าเราจะมากันที่ไร่สตรอเบอรี่ค่ะก็ขอทำตัวให้กลมกลืนกับสถานที่นิดนึงตอนนี้นาโตะอยู่ที่เขาคอไร่สตรอเบอรี่ค่ะนั่นแหละนาโตะก็เมื่อกี้นี้ก็แอบนิดนึงแอบซื้อหมวกมาให้มันกลมกลืนกับสถานที่แห่งนี้มาไร่สตรอเบอรี่ทั้งทีเนาะเพราะว่ากลมกลืนมากๆเพราะอากาศเย็นๆใส่อุ่นๆแบบนี้ก็ดีแล้วก็ได้อุดหนุนชาวบ้านที่เขานั่งทำกันด้วยนั่งถากนั่งอะไรกันนะคะก็จะมีขายของฝากกันแต่จริงๆแล้วในไร่แอบเห็นเหมือนกันเพราะว่าในนี้ก็มีของฝากเกี่ยวกับม้งเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวต้องเก็บภาพไปให้ดูว่ามีอะไรกันบ้างไร่แห่งนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าเป็นไร่สตรอเบอรี่ที่แบบว่าหน้าตาดีแล้วก็มีค่าเข้าเมื่อกี้เห็นมาว่า10 บาทค่าเข้า10 บาทเรื่องราวของที่นี่เป็นชาวเขาเผ่าม้งนะคะเดี๋ยวถ้าเจอคุณลุงโชคดีเราจะได้ไปคุยกันเลยว่าไร่นี้มันอะไรยังไงแล้วสตรอเบอรี่เขาควรจะเก็บกันยังไงแบบไหนนู่นนี่นั่นนาโตะตอนนี้เดี๋ยวขอไปเดินหาคุณลุงหยวกกันต่อนะคะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมไร่สตรอเบอรี่พร้อมๆกันเลยดีกว่าไปเลยดีกว่าค่ะไปแล้วใช่ไหมคะค่ะคุณลุงหยวกนาโตะค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงหยวกเป็นเจ้าของไร่สตรอเบอรี่ที่นี่ค่ะใช่ไหมคะที่เก็บสตรอเบอรี่อยู่เลยใช่ไหมคะเก็บสตรอเบอรี่ค่ะโอ้ยนี่ลูกแดงเลยนี่ดูสิลูกแดงเลยลุงหยวกบ้านอยู่แถวนี้หรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะผมอยู่เชียงใหม่ค่ะอ๋ออยู่เชียงใหม่แต่ว่ามาทำไร่ที่นี่โอ้ยนี่เป็นชุดม้งชุดม้งค่ะงั้นหันหน้าเข้ากล้องเลยนี่ใส่ชุดม้งโอ้นาโตะอยากใส่บ้างน่ารักมากเลยอะแต่ว่ามาทำไร่สตรอเบอรี่ที่นี่จะมาช่วงเดือนไหนอะไรยังไงอะมาช่วงประมาณเดือนสิงหานะคะ
มาช่วงสิงหาคมใช่ไหมคะ ค่ะ มาดูที่ก่อน ค่ะ แล้วก็เราเลือกที่เสร็จปั๊บแล้วก็มาเตรียมที่เตรียมดินก่อน ค่ะ ใช่ไหมคะแล้วก็กันยาก็ปลูกกัน ค่ะ กี่เดือนคะกว่าจะออกมาเป็นลูกแดงๆแบบนี้ นี่ก็ลูกแดง ประมาณสัก2 เดือนกว่า กันยาก็ ค่ะ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ผมปลูกวันที่ 18 เดือนกันยาเนาะ จ้ะ แล้วผมแก่รอบแรกแก่วันที่10 พฤศจิกา เก็บค่าเข้าไหมคะถ้าใครมาที่ไร่ แจกคนละ10 บาท 10 บาท ค่ะ เอาเมื่อกี้หนูเห็นตอนหนูมาบางคนเข้ามาไม่เห็นจ่ายตังค์10 บาทเลยหนูยังให้เข้า ก็ มาเล บาย งคนเขาก็จ่ายบางคนก็ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่าอะไร ไม่เป็นไร เหรอ แต่ว่าไร่นี้นี่ก็คือว่าเดินเข้ามาชมไร่ได้ซื้อ ได้ สตรอเบอรี่แล้วก็เก็บจากต้นได้อย่างนี้เหมือนกัน ได้ ใช่ไหม ค่ะ คะหูเราจะมีประสบการณ์การเก็บสตรอเบอรี่สดๆ แต่น้องตกขอฝากไว้นิดนึงนะคะว่าในเรื่องของการเก็บสตรอเบอรี่เนี่ยคือบางคนเนี่ยมาเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็เก็บไปกินไปเก็บไปกินไปไงห้ามนะห้ามเอาไปเก็บไปทานไปห้าม คือสุดท้ายแล้วเนี่ยคือคุณลุงจะแจกกระป๋องนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็เข้ามาเก็บ ค่ะ แล้วก็เอาพอเก็บเสร็จก็เอาไปชั่งน้ำหนัก ค่ะ ว่ากิโลได้กี่ขีดกี่กิโล ใช่ แล้วก็ขายกันตามกิโลตามขีดไป ที่ ใช่ไหม ต่าง คะ นั้นราคา แดงๆอย่างนี้นี่คือเนี่ยกำลังดีเลย แต่คือถ้าซื้อเอาไปทดเก็บไว้สักวันหนึ่งอะคะคุณจะเป็นสีอะไรดี ถ้าแก่ไปนางหน่อยก็ต้องเอาประมาณแดงครึ่งขาวครึ่งหนึ่ง แดง เป็นสีชมพูไปเลย ขาวขึ้นอันนี้อยู่ได้ 2-3 วั แต่ น เนี่ยเป็นพังหวานนะพัง80นะมันก็ชิมได้เลยนะ ไม่หวานไม่เปรี้ยวเท่าไห ไม่ ร่ เปรี้ยวหนูลองชิมนะคะ ค่ะชิมได้ คุณลุงบอกว่าเป็นพันธุ์ที่คุณลุงคัดมาเนี่ยถึงแม้สีเนี้ยก็ไม่เปรี้ยว แต่เขาบอกเลยว่าไร่เนี้ยคือสตรอเบอรี่หวานจริงๆ แต่อันนี้ไม่เปรี้ยวเดี๋ยวหนูชิมนะหนูตัวชิมนะคะ ค่ะชิมได้ค่ะ ไม่มียาฆ่าแมลงใช่ไหม ไม่มีค่ะ อ๋อ ไม่เปรี้ยวจริงๆ ไม่ได้เวอร์อย่าให้ทีมงานมาพิสูจน์ นี่เป็นพันธุ์ของโครงการหลวงนะคะ ของ ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของเราบอกว่าให้ปลูก ค่ะ พันธุ์นี้ ค่ะ ถึงแม้ไม่แดงก็หวานลอง หวานขนาดเลย เนาะถึงแม้ไม่ได้แดงก็หวานถูกไหม หวานจริง อ่ะโอเคเอาไปกินนอกจอต่อ ขอบคุณยายหย่อยมากค่ะ อันนี้คืออย่างที่บอกคือพ่อหลวงของเราต้องทำวิจัยมาแล้วแหละว่าการปลูกสตรอเบอรี่ในพันธุ์ไหนเป็นจะให้ผลประโยชน์ ค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ กับเขาเรียกว่าอะไรชาวไร่ชาวนาเกษตรกร ค่ะ เป็นประโยชน์มากที่สุด ค่ะ แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะเมื่อกี้ชิมถึงแม้จะเป็นสีขาวๆออกชมพูก็ยังหวานนะคะ หวานได้เลย หนูจะถ้าคนจะมาเที่ยวที่ไร่เนี้ยค่ะ ไร่นี้จะอยู่สตรอเบอรี่นี่อีกกี่เดือนคะหลังจากนี้ ตอนนี้อาจจะอยู่ประมาณถึงมีนาถึงเมษาเลยค่ะ อ๋อถึงมีนาถึงเมษาเลยใช่ไหมคะ ช่วงนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้ามกราคมพายิ่งเยอะ โอ้ยเดี๋ยวหนูมาใหม่ ค่ะ มกราคมพายิ่งเยอะเลย ค่ะ นะคะ เป็นข้อมูลในเรื่องของการท่องเที่ยว ค่ะ แล้วก็ถ้าหลังจากนั้นนะคะ ตรงนี้จะปลูกผักได้ไหมคะหรือว่า ปลูกได้ค่ะ ถ้าจะปลูกก็ได้ค่ะ อ๋อก็คือหลังจากมีนาเมษาไปแล้วจะปลูกผักก็ได้ ค่ะ ใช่ไหม ถ้าไม่ คะ ปลูกผมก็กลับบ้านถ้าอยากจะปลูกก็ได้ ไร่นี้เนี่ยใครจะตามรอยแบบโนโตะเนี่ยนะคะ ก็อยู่ฝั่งเยื้องๆวัดเขาคอพัฒนาราม ค่ะ น้ำตกสีดิดค่ะ ก็3แยกตรงนี้ตรงป้อม ค่ะ ตำรวจใช่ไหมคะ ค่ะ ก็จะเห็นไร่ของคุณลุงหยวดเลย ค่ะ อยากให้มาอุดหนุนกันค่ะ เพราะว่าคุณลุงเนี่ยทำด้วยใจจริง ค่ะ ๆ เราก็ไม่ได้ใช้ในส่วนของยาฆ่าแมลงอะไร แล้วก็เป็นพันธุ์สตรอเบอรี่จากพ่อหลวงของเราจากโครงการหลวงด้วยนะคะ แล้วก็จะสดใหม่กรอบ แล้วก็อยู่กันไปจนถึงนู่นเลยมีนาเมษาทำให้โนโตะแล้วก็ทีมงานค่ะมาในไร่แห่งนี้แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆจริง ๆ ที่ได้จากไร่แห่งนี้แล้วก็ได้จากคุณลุงหยวดด้วย ขอบคุณมากนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ได้ค่ะโนโตะขอตัวนะคะ เดี๋ยวไปเก็บก่อนเดี๋ยวไปชั่งว่าได้กี่โล ได้เท่าไหร่ก็คิดเท่านั้น โอเค ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะก็ปิดทริปกันนะคะ ถือว่าเป็นการปิดทริปแบบครึ่งหนึ่งก็แล้วกันเป็นครึ่งแรกของทริปนี้ค่ะ ชมวิวชิลลมหนาวแอดเขาค้อทะเลหมอกค่ะ สัปดาห์หน้าเรายังอยู่กันที่นี่ต่อส่งท้ายปีกันที่นี่ค่ะ ปี 2556 ขอบอกเลยว่าต้องประทับใจไม่แพ้กันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะเวลาของรายการ Happy Map เนี่ยก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทางรายการแล้วล่ะค่ะขอฝากเอาไว้นะคะสำหรับคำใบ้แล้วก็แพ็กเกจที่จะมาพักกันเนี่ยเรายังคงร่วมสนุกกันอยู่ แต่ว่าเรื่องของคำใบ้กติกาเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงสามารถติดตามได้ทาง Facebook ของทางรายการกับ Happy Map TV ค่ะเอาล่ะก่อนจากกันไปเนี่ยต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับสปอนเซอร์ผู้ใจดีทุกๆท่านค่ะแฟนๆรายการทุกๆคนที่ติดตามรายการของเราตลอดมาค่ะวันนี้เนี่ยหมดเวลาจริงๆแล้วสัปดาห์หน้าเจอกันในทริปแบบนี้ค่ะทริปแห่งความสุขวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ